ฉันยืนมองดูและฉันได้ยินทุกคำเหล่านั้นเป็นความจริงหรือเพียงมองตาที่มาลวงหลอกตัวฉันให้สับสนเดินต่อไปไม่เจอปลายทางเพื่อเป็นคนมองทางจะไปที่ไหนที่นี่ที่เป็นเซฟโซนที่ไหนมันพอจะมีไม่ยังไม่รู้เชื่อรักไม่ลองเปิดใจเพื่อจะได้ยินมีใครสักคนชี้ทางแล้วเชื่อมันดูสักทีคอยเดินก้าวไปข้างๆเขาเพียงรอและตายเท่าเดิมที่ยอมเป็นผู้พามันเดินกันไปช่วยเกิดเรา